สวัสดีครับยินดีต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่ช anel วิมลท่าแพนะครับก็ในที่สุดนะครับเจ้าตัวโชกุนก็ได้ผลิตออกมาในรอบใหม่แล้วนะครับหมายถึงว่าเพื่อนๆเนี่ยใครที่เข้าวงการเซโก้มาหลายๆปีเนี่ยผมคิดว่าเจ้าหน้าโชกุนอะไรอย่างเงี้ยเพื่อนๆน่าจะผ่านตามมาบ้างแต่หลายคนที่เพิ่งเข้ามาเริ่มเล่นใหม่เนี่ยก็ยังสงสัยว่าอะไรคือโชกุนนะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะมารีวิวเจ้าตัวโชกุนรุ่นใหม่ที่ทางเซโก้เนี่ยเปิดตัวออกมาทั้ง2ตัวเลยนะครับก็ใครที่ยังไม่เข้าใจคำว่าโชกุนหรือว่าทำไมเราถึงเรียกว่าโชกุนและโชกุนมันมีความเป็นมาอย่างไงเนี่ยก็เดี๋ยวผมจะอธิบายคร่าวๆให้ก่อนละกันนะครับแต่ก่อนอื่นเนี่ยเดี๋ยวผมพาเพื่อนๆไปดูในสเปคตัวเรือนกันก่อนนะครับก็ถ้าเราดูในสเปคตัวเรือนเนี่ยก็มันจะเป็นนาฬิกาอยู่ในพิกัดเดียวกับซูโม่นะครับว่าง่ายๆเลยซูโม่เลยแต่ว่าสิ่งที่โชกุนมันเป็นเนี่ยคือหน้าตารูปร่างหน้าตาของเขาเนี่ยมันจะประมาณว่าเป็นซูโม่ผสมกับมอนสเตอร์นะครับซึ่งถ้าเกิดเราดูดีๆเนี่ยเจ้าตัวขีดรูมต่างๆของทางโชกุนเนี่ยมันจะมีลักษณะเป็นเขี้ยวนะครับซึ่งก็ให้ฟีลลิ่งที่ค่อนข้างคล้ายเป็นมอนสเตอร์เขี้ยวหรือว่าเป็นมอนสเตอร์เดลแฟงนะครับบวกกับตัวเรือนที่มีขนาดตัวเรือนเนี่ยค่อนข้างที่จะเทียบเท่ากับตัวซูโม่เลยก็ว่าได้นะครับถ้าดูตามสเปคแต่สิ่งที่มันแตกต่างก็คือตัวเนี้ยมันทำออกมาในไซส์เดียวกับซูโม่ก็จริงแต่ว่าตัวเรือนหรือว่าตัวสายเนี่ยมันทำออกมาเป็นไทเทเนียมนะครับซึ่งมีความเบาแล้วก็ความใส่สบายเนี่ยสูงกว่าซูโม่แบบเป็นเท่าตัวเลยนะครับอันนี้คือข้อดีของทางโชกุนนะครับซึ่งหน้าตารูปร่างหน้าตาเนี่ยมันก็จะคล้ายๆกับตัวทรงหน้าตาของโชกุนจริงๆนะครับก็ชุดโชกุนหรือว่าพวกซามูไรอะไรต่างๆเงี้ยชุดของเขาก็จะมีลักษณะเป็นปกเป็นป้องอะไรต่างๆเนี่ยดูคล้ายแบบนักรบหรือว่าเป็นกษัตริย์นักรบอะไรประมาณนี้นะครับซึ่งมันดูฟีลลิ่งที่โคตรเท่เลยนะครับใครที่ตามเซโก้อยู่ตลอดเนี่ยผมคิดว่าเจ้าตัวโชกุนเนี่ยเพื่อนๆน่าจะเห็นอยู่ในจิมเบย์ตัวหน้าแดงตัวนั้นนะครับเป็นตัวเปิดตัวมาที่ค่อนข้างที่จะแรงแต่มันเป็นดันเป็นสีแดงบวกกับตัวเรือนที่เป็นไทเทเนียมทำให้เรือนนั้นน่ะค่อนข้างที่ได้รับการตอบรับค่อนข้างดีเลยนะแล้วก็หลายคนในต่างประเทศหรือว่าเพื่อนๆที่เป็นของผมในต่างประเทศก็สนใจในรุ่นสีแดงนะครับจนตอนนี้ก็ยังหาของให้เขาไม่ได้เลยนะครับก็ถือว่าเป็น1รุ่นที่ท็อปเหมือนกันนะแต่เนื่องจากราคาอาจจะสูงเพราะว่าตัวเรือนอะไรต่างๆเนี่ยมันเป็นไทเทเนียมทั้งหมดนะครับมันก็เลยอาจจะดึงราคาขึ้นไปนะครับแต่สิ่งที่ไทเทเนียมมันเป็นในยุคปัจจุบันเนี้ยผมบอกได้เลยว่าใครที่เคยใช้ไทเทเนียมเมื่อก่อนเนี่ย10 ปีก่อนเนี่ยจะตกใจมากกับไทเทเนียมในยุคใหม่นะครับเพราะว่าไม่ว่าจะเป็นลักษณะของตัวเรือนตัวสีอะไรต่างๆเนี่ยผมกล้าบอกได้เลยว่ามันเทียบเท่ากับสแตนเลสเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นความเงาความด้านการทำเนื้องานอะไรต่างๆเนี่ยโอ้แบบสแตนเลสตอนนี้คือแบบถ้าไม่ได้ติดเรื่องราคาอย่างเดียวแล้วก็ผมว่าไทเทเนียมเนี่ยเป็นหนึ่งวัตถุดิบที่แบบหรือว่าเป็นแบบแมทเทียลที่แบบน่าเล่นมากๆนะครับใครที่ไม่ได้ติดเรื่องราคาหรือว่าต้องการอะไรที่แบบใส่สบายเนี่ยไทเทเนียมเป็นทางเลือกเดียวเลยนะที่ผมแนะนำนะครับแล้วก็บวกกับมาในรุ่นสปอร์ตไดเวอร์ทางโชกุนรุ่นใหม่แล้วเนี่ยน่าสนใจจริงๆนะครับก็เดี๋ยวไปดูหน้าปัดกันชัดๆนะก็เริ่มแรกเลยนะครับผมจะพาไปดูตรงหน้าปัดที่ผมบอกนะครับก็ไม่ว่าจะเป็นตัวหน้าตาอะไรต่างๆเนี่ยมันคล้ายกับเจ้าตัวซูโม่ผสมมอนสเตอร์นะครับก็ตัวพิกัดต่างๆเนี่ยเข็มต่างๆเนี่ยทำออกมาเป็นรูปคล้ายๆเขี้ยวนะครับแล้วก็ตัวเข็มชั่วโมงเข็มวันที่เนี่ยจะเรียวกว่าตัวซูโม่เล็กน้อยนะครับแล้วก็ตัวเครื่องเนี่ยการทำงานของเครื่อง 6R เนี่ยก็เทียบเท่ากับตัวซูโม่นะครับการทำงานเลยเหมือนกันหมดนะครับการวางตำแหน่งเม็ดนะครับก็จะมีความที่จะไม่เหมือนกันอยู่เล็กน้อยนะครับคือตรงนี้มันจะวางอยู่ในตำแหน่ง3นาฬิกาแล้วตัวช่องวันที่เนี่ยก็จะอยู่ในตำแหน่ง3นาฬิกานะครับมันเลยทำให้ตัวเนี้ยมันดูแบบดูหรูแล้วก็ดูแบบดูสปอร์ตอย่างชัดเจนแล้วก็มีฟีลลิ่งที่เป็นเอกลักษณ์ของรุ่นเฉพาะตัวของทางโชกุนแบบโดดเด่นไม่เหมือนกับรุ่นอื่นๆเลยนะครับบวกกับตัวแชปเตอร์ลิงด้านในเนี่ยที่ทำออกมาเนี่ยค่อนข้างที่จะชัดเจนมากโดยมีขีดต่างๆเนี่ยค่อนข้างที่จะเด่นชัดนะครับเวลาเรามองดูตรงๆเนี่ยเราจะเห็นตัวหน้าปัดเนี่ยค่อนข้างที่จะเคลียร์ชัดมากนะครับตัวนี้ก็จะเล่นเป็นกระจกซับไฟร์แล้วก็มีตัวเลนส์ขยายวันที่มาให้ด้วยนะครับแล้วก็พอเรามาดูตรงขอบเบเซลเนี่ยเขาก็จะเล่นสีคล้ายๆเอาเป็นสีแบบสีสังกะสีออกน้ำตาลหน่อยเล่นกับสีดำนะครับเพื่อให้มันเข้ากับตัวหน้าปัดนะครับสีตัวเนี้ยไม่เหมือนใครแล้วก็ไม่มีใครเหมือนเลยนะครับในตลาดก็นับว่าเป็นหนึ่งเอกลักษณ์ของทางโชกุนตัวใหม่เลยก็ว่าได้นะครับเจ้าตัวขอบเบเซลแบบสีน้ำตาลอมแบบแดงๆอย่างเงี้ยนะครับก็ถือว่าสวยดีนะครับสวยดีแล้วก็ตัวขอบเบเซลที่เป็นเอกลักษณ์นะครับทำออกมาค่อนข้างที่จะเป็นเขี้ยวละเอียดนะครับแต่ก็เว้นระยะห่างพอสมควรไม่ถึงกับถี่จัดจนเกินไปนะครับแล้วก็ถ้าเรามองดูดีๆเนี่ยเราจะเห็นความที่มันมี
ลวดลายของการทำเนื้องานหรือว่าทำตัวเรือนของทางโชกุนเนี่ยเป็นเอกลักษณ์มากๆถ้าเกิดเรามองดูตรงๆเนี่ยเราจะเห็นชัดเจนเลยว่าตัวเรือนของเขาเนี่ยมีลักษณะที่มันแล้วก็ด้านสลับกันไปนะครับแต่หลักๆเนี่ยจะมีความด้านอยู่ประมาณ 85% นะครับแล้วก็ส่วนอีก10กว่า%เนี่ยมันก็จะเน้นความเงาตามหลืบตามขอบต่างๆเพื่อนลองดูนะครับตามมุมต่างๆเนี่ยเขาจะเน้นเรื่องเงานะครับแล้วก็มีความด้านมานะครับพอมาดูด้านข้างตัวเรือนเนี่ยก็จะเห็นความที่มันมีความด้านสวยงามของสแตนเลสนะครับแล้วก็พอมาดูตัวขอบปุ๊บเนี่ยมันก็จะออกลักษณะเงานะครับซึ่งสวยมากแล้วก็ทำรายละเอียดของตัวเรือนหรือว่าการผลิตเนี่ยผมว่าทำได้ค่อนข้างดีเลยนะในตัวโชกุนนะครับแล้วก็ตัวขอบตัวสายต่างๆเนี่ยก็เล่นแสงเล่นเงาแบบอย่างชัดเจนนะครับก็ดูดีๆแล้วเพลินเลยนะครับเจ้าตัวโชกุนตัวใหม่นี้นะคือมันมีความที่มันซ่อนความเงาของความด้านอยู่ในตัวเวลาเรามองหรือว่าตอนมันสู้แสงอย่างเงี้ยผมว่าเรือนเนี้ยมันเป็นเรือนหนึ่งที่โดดเด่นเหมือนกันนะถึงแม้ว่ามันจะไม่ใช่สแตนเลสที่แบบจะดูแวววาวอะไรเว่อร์แบบนั้นนะแต่มันก็ออกแนวแบบขุ่นๆด้านๆแต่แฝงไปด้วยความที่มันเป็นไทเทเนียมน้ำหนักเบานะครับแต่ก็ข้อเสียอย่างหนึ่งของทางไทเทเนียมที่ผมต้องบอกเลยนะคนขายอย่างเราเนี่ยต้องบอกไว้เลยนะครับใครที่จะซื้อไทเทเนียมเนี่ยถึงแม้ว่าเพื่อนๆจะได้น้ำหนักเบาไปก็จริงนะครับแต่มันต้องแลกมากับสิ่งที่มันอาจจะไม่ค่อยเป็นแบบมันอาจจะไม่ใช่ปัญหาใหญ่นะครับก็คือเจ้าตัวเวลาเราจับอย่างเงี้ยนะครับเพื่อนๆจะสังเกตเห็นว่ามันจะมีคราบต่างๆเนี่ยติดแบบเราจะเห็นได้อย่างชัดเจนอย่างของผมเนี่ยก็เหงื่อไม่เยอะนะครับเวลาผมเอามาแตะเนี่ยเพื่อนๆก็จะเห็นว่ามันมีคราบต่างๆเนี่ยติดอย่างชัดเจนนะครับซึ่งถ้าเกิดเราเอาผ้ามาเช็ดเนี่ยมันก็จะเช็ดออกแบบใสเลยนะครับแต่ก็อันนี้ก็คือเป็นจุดหนึ่งที่คนขายต้องบอกกับคนที่จะซื้อด้วยนะครับว่าถ้าเป็นไทเทเนียมเนี่ยเวลาเอาไปจับเอาไปแตะกับความที่มันเป็นสิ่งสกปรกต่างๆเนี่ยมันจะเห็นชัดนะครับสิ่งที่มันแตกต่างจากไทเทเนียมแตกต่างจากสแตนเลสนะครับก็คือตรงนี้แหละแล้วก็อีกอย่างนึงถ้าเกิดเราไปชนไปกระแทกต่างๆเนี่ยเนื้อสแตนเลสเนี่ยจะเห็นรอยต่างๆเนี่ยมันอาจจะไม่ค่อยชัดเท่าไทเทเนียมอันนี้ผมต้องบอกไว้ก่อนนะครับก็ได้ความเบาได้ความอะไรมาจริงหมดแต่ว่าต้องดูการใช้งานด้วยนะครับซึ่งเอาจริงๆคือนาฬิกาใช้งานของเราเนี่ยบางทีเนี่ยมันก็ต้องมีรอยบ้างมีรอยอะไรต่างๆเนี่ยคือเกิดขึ้นได้อยู่แล้วแต่ต้องบอกด้วยว่าถ้าเป็นไทเทเนียมเนี่ยมันจะชัดกว่านิดหน่อยนะครับถามว่าเป็นรอยง่ายกว่ากันกับตัวสเตนเลสไหมเราจะตอบแบบนี้ว่ามันเป็นรอยได้เท่ากันแหละนะครับแต่ไทเทเนียมเนี่ยมันจะเห็นชัดกว่าเล็กน้อยเท่านั้นเองนะครับแต่ก็แลกกับความเบาที่แบบเวอร์เลยนะครับเวอร์เลยนะครับก็ตอบโจทย์สำหรับคนที่ต้องการความคล่องตัวแล้วก็ความที่มันเป็นไทเทเนียมนะครับอันนี้จะเป็นคอนเซปต์โดยรวมของเจ้าตัวโชกุนตัวนี้นะครับสิ่งที่มันน่าสนใจของตัวใหม่นี้ก็คือว่าอีกสีหนึ่งของเขานะครับที่เขาทำออกมาเป็นสีขาวนะครับก็หน้าขาวนี้จะมาพร้อมกับเจ้าตัวสายยางซิลิโคนนะครับก็ให้ฟีลลิ่งที่ไม่เหมือนใครนะครับตัวสายของที่เขาติดมากับตัวหน้าขาวเนี่ยมันจะเป็นสายค่อนข้างที่จะมีลักษณะความหนาของตัวต้นสายเนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับก็ให้ฟีลลิ่งที่เวลาเราวางอยู่บนข้อมือเนี่ยคนที่แขนเล็กเนี่ยอาจจะไม่ตอบโจทย์นะอย่างข้อมือผมเนี่ยที่เพื่อนๆเห็นอยู่ 6.5 นิ้วเวลาเอาเรือนเนี่ยมาทาบข้อเนี่ยมันจะรู้สึกว่าไอตัวที่มันโป่งๆของตัวสายยางเนี่ยมันรู้สึกว่ามันจะดูล้นๆแล้วก็จะทำให้ตัวเรือนเหมือนมันใหญ่นะครับอันนี้คือเป็นส่วนหนึ่งที่คนแขนเล็กแบบว่าไม่เหมาะกับเจ้าเรือนนี้นะถ้าแนะนำเนี่ยผมอยากแนะนำคนข้อแขนน่าจะประมาณ 7.5 นิ้วขึ้นไปนะครับคือบอกเลยว่าถ้าใครใส่แขนใหญ่กับเจ้าตัวโชกุนเนี่ยจะสวยมากนะครับส่วนใครที่แขนเล็กจริงๆเนี่ยขอให้ประมาณ7นิ้วนี่ยังโอเคอยู่นะแต่อย่างผมเนี่ยผมว่าถ้าผมเอามาใส่เนี่ยมันให้ฟีลลิ่งที่ค่อนข้างที่จะดูใหญ่หน่อยถึงแม้ว่ามันจะใส่แล้วมันจะดูเบาก็ตามนะครับใส่สบายก็ตามแต่ว่ามันจะดูแบบค่อนข้างที่จะดูกว้างไปหน่อยหนึ่งนะครับแต่ก็ถ้าเกิดใครต้องการหานาฬิกาโอเวอร์ไซส์แล้วก็ใส่แบบเบาๆเนี่ยตัวโชกุนก็ยังตอบโจทย์อยู่นะครับการเลือกซื้อนาฬิกาการใส่นาฬิกาเนี่ยบางทีเนี่ยมันต้องแล้วแต่เพื่อนๆด้วยว่าเวลาเราดูเนี่ยเรามาทาบข้อแขนของตัวเองเนี่ยมันรู้สึกว่าชอบไหมคือฟีลลิ่งแรกเนี่ยมันจะบอกทุกอย่างเลยนะครับไม่ว่าจะสเปคของเรือนนี้กับเรือนนั้นจะดีแค่ไหนนะครับถ้าเรามาเปรียบเทียบกันเนาะหลายๆรุ่นแต่ถ้าเกิดเราดูแล้วมาทาบบนข้อแขนแล้วเนี่ยมันไม่มีฟีลลิ่งของความที่เราชอบเนี่ยไม่ว่าสเปคจะดีแค่ไหนจะเป็นลิมิเต็ดขนาดไหนแต่ถ้าเกิดเราไม่ชอบเนี่ยผมบอกเลยว่าอย่าเพิ่งเลือกซื้อนะเราเลือกซื้อสำหรับเรือนที่เราชอบจริงๆนะครับอันนี้ก็จะเป็นวิธีการเลือกซื้อที่ผมบอกกับหลายๆคนเลยว่าถ้าเราเลือกซื้อด้วยความชอบเป็นหลักเนี่ยเราจะหยิบมาใส่บ่อยพอเราหยิบมาใส่บ่อยปุ๊บเนี่ยนาฬิกาเรือนนั้นจะคุ้มค่ามากๆนะครับ
อันนี้ก็จะเป็นหลักการแบบคร่าวๆนะครับอันนี้ก็จะเป็นตัวหน้าขาวเนี่ยข้อได้เปรียบของเขาก็คือเวลาเรามองมุมมองต่างๆเนี่ยการตัดแสงสะท้อนจะทำได้ดีกว่าตัวหน้าดำอันนี้ถ้าใครดูรีวิวของผมหลายๆคลิปเนี่ยที่มาเปรียบเทียบหน้าขาวหน้าดำเนี่ยผมจะบอกอยู่เสมอเลยนะครับก็เพื่อนๆลองดูตามนี้นะเนี่ยคือแบบเราแทบไม่เห็นแสงสะท้อนเลยนะครับแต่พอเรามาดูตัวหน้าดำเนี่ยมันก็จะมีความสะท้อนออกมาอย่างเห็นได้ชัดถึงแม้ว่าทั้ง2เรือนเนี่ยมันจะถูกทำตัวกระจกมาเหมือนกันก็ตามแต่การที่เรามองมุมมองต่างๆเนี่ยตัวหน้าขาวยังไงก็ได้เปรียบกว่านะครับแล้วก็สิ่งสกปรกเนี่ยฝุ่นละอองหรือว่าอะไรที่มันตกอยู่บนหน้าปัดเนี่ยหน้าดำเห็นชัดกว่าหน้าขาวแทบไม่เห็นนะครับอันนี้ก็จะเป็นข้อได้เปรียบของตัวหน้าขาวแต่หน้าดำเนี่ยก็ได้เปรียบตรงที่ว่ามันดูสวยกว่าแล้วก็ดูหรูหรากว่านะครับผมว่าทั้ง2ตัวเนี่ยทางเซโก้ทำออกมาได้ค่อนข้างที่จะตอบโจทย์กับตัวโชกุนตัวล่าสุดเลยนะครับเพราะว่าหลายครั้งมากๆแล้วนะครับที่ไม่มีทำออกมาสักทีนะครับเจ้าตัวโชกุนนะครับก็ครั้งนี้แหละที่เป็นตัวล่าสุดแล้วก็เป็นตัวที่นำเข้ามาของทางศูนย์ไทยของบ้านเรานะตัวอื่นๆเนี่ยถ้าเพื่อนๆซื้อตามรหัส SBDC หรือว่าอะไรพวกเนี้ยมันจะเป็นตัวที่เขาหิ้วเข้ามาหรือว่าตัวที่แบบต้องซื้อจากตลาดญี่ปุ่นอย่างเงี้ยแต่ถ้าเป็นพวกนี้ก็คือเป็นรหัสสากลละนะครับเป็นพวกแบบ SPB อะไรเงี้ยเป็นรหัสสากลก็แน่นอนครับศูนย์ไทยก็นำเข้ามาแล้วก็จัดจำหน่ายโดยเครื่องศูนย์ไทยนะครับใครที่ชื่นชอบก็สามารถจัดได้แบบสบายใจได้เลยนะครับก็หลักๆแล้วก็อยู่ประมาณนี้นะครับส่วนสเปคตัวเรือนอะไรต่างๆเนี่ยก็เทียบเท่าซูโม่นะครับเดินเครื่องด้วย 6R35 การสำรองพลังงานก็อยู่ที่สูงสุด70ชั่วโมงนะครับสิ่งที่โชกุนมีก็เทียบเท่ากับตัวซูโม่แต่ว่าได้เรื่องของน้ำหนักเบาแล้วก็ความโฉบเฉี่ยวของหน้าตาที่มันดูแบบคมเข้มกว่าเท่านั้นนะครับก็จะประมาณนี้คร่าวๆนะครับส่วนด้านฝาหลังของทางตัวโชกุนเนี่ยก็ทำออกมาได้ค่อนข้างที่จะโอเคเลยนะเหมือนตัวด้านหน้าเลยแต่ด้านหลังเนี่ยมันจะเน้นมุมความเงามากกว่าตัวด้านหน้านะครับเราจะเห็นว่าตัวฝาหลังเนี่ยเขาทำออกมาด้านแต่พอตัวขอบตัวหูสายหรือว่าอะไรต่างๆเนี่ยจะทำออกมาแบบเงานะครับก็ให้ฟีลลิ่งที่ค่อนข้างที่จะโอเคแล้วก็ตัวโชกุนเนี่ยข้อดีของเขาก็คือตัวฝาหลังเนี่ยมันจะไม่ค่อยหนาเท่ากับตัวซูโม่เท่าไหร่นะครับจะมีความบางนะครับก็ถ้าใครที่ชอบอะไรแบบใส่สบายผิวๆหน่อยเนี่ยตัวโชกุนก็แนะนำนะครับแนะนำเม็ดอะไรต่างๆเนี่ยก็คือจับมือแบบถนัดมือแบบกระทัดรัดแล้วก็หมุนอะไรต่างๆได้ค่อนข้างง่ายนะครับคือถ้าใครที่ชอบอะไรที่มันดูหรูหราหน่อยเนี่ยเราก็ยังจะแนะนำเป็นหน้าดำแต่ถ้าเกิดใครที่ชอบอะไรที่แบบดูเรียบๆหน่อยนะครับขอบไม่ค่อยเด่นเท่าไหร่นะครับขอบตัวหน้าขาวเนี่ยเขาจะเน้นตัวสีเทากับสีดำมันเลยทำให้ตัวหน้าปัดเนี่ยดูชัดกว่าตัวขอบนะครับก็คอนเซปต์ก็จะแตกต่างกันนิดหน่อยนะครับนิดหน่อยแต่โดยส่วนตัวผมชอบเจ้าตัวหูสายหรือว่าตัวลากของทางโชกุนมากนะครับมันมีความด้านแล้วก็มีความเงาแบบที่มันต้องดูนี่นะครับคือมันมีความที่แบบเล่นแสงเล่นเงาค่อนข้างดีแล้วก็มีความที่แบบคมๆด้านๆดีนะครับอันนี้ก็จะเป็นความชอบของผมของตัวนี้นะหลักๆแล้วก็สรุปเลยนะลูกค้าที่ตอบโจทย์ตัวโชกุนเนี่ยผมว่าน่าจะเป็นกลุ่มคนที่ชอบในซูโม่นะครับบวกกับอยากได้อะไรที่มันเบาสบายนะครับเพราะจริงๆก็คือเจ้าตัวโชกุนเนี่ยก็ถูกพัฒนามาจากซูโม่นั่นเองนะครับมันก็แล้วแต่เราจะเลือกหยิบเลือกซื้อนะครับพอในตอนกลางคืนเนี่ยก็แน่นอนครับเดเวอร์200 เมตรจัดว่าทำลูมินไบหรือว่าภายน้ำเนี่ยค่อนข้างที่จะเข้มมากๆนะครับก็เป็นหนึ่งเรือนที่ตอบโจทย์สำหรับคนที่รักความแจ่มในตอนกลางคืนนะครับเดี๋ยวนี้นะครับหลายคนสอบถามมาเยอะมากว่ากลางคืนเนี่ยมันจะชัดหรือว่ามันจะสว่างเนี่ยขนาดไหนจนแสงดับก็เอาหลักๆก็น่าจะอยู่ 1-2 ชั่วโมงเนี่ยคือน่าจะจางแล้วนะครับไม่ถึงกับปี๊ดปาร์ตนะหมายถึงว่าตั้งแต่เข้มสุดลงมาแบบจนเรามองไม่เห็นเลยเนี่ยก็อยู่ประมาณ 1-2 ชั่วโมงนี่เราจะเห็นชัดเจนสุดนะครับก็จะประมาณนี้นะครับเรามาดูในส่วนของตัวกล่องกันบ้างนะครับตัวกล่องของทางโชกุนเนี่ยก็เป็นกล่องโปรสเปกสีดำนะครับก็จะเป็นแบบเดียวกับเจ้าตัวซูโม่ตัวซามูไรตัวเต่าเลยนะครับพอเปิดมาเนี่ยเราก็จะเจอตัวคู่มือนะครับแล้วก็เจอตัวใบรับประกันของเขานะครับคู่มือก็อย่างที่บอกนะครับตัวนี้จะเป็นเครื่อง 6R35 คู่มือของเขาจะเป็นเล่มเทาๆบางๆอย่างนี้นะส่วนตัวนี้จะเป็นใบรับประกันนะครับแล้วก็จะเป็นรหัสตัวแทนจำหน่ายนะครับเวลาเราซื้อทุกครั้งก็ต้องดูรหัสตัวแทนจำหน่ายด้วยนะครับถ้าใครซื้อกับผมรหัสก็จะเป็นเลขนี้นะเลขนี้จะไม่เขียนนะครับจะเป็นการปั๊มนะแล้วก็รายละเอียดต่างๆเนี่ยทางตัวแทนเขาจะลงให้นะครับซึ่งก็หลีกเลี่ยงใบประกันที่ไม่มีรหัสตัวแทนจำหน่ายนะครับก็คือเป็นพวกเครื่องหิ้วนั่นเอง
นะครับอาจจะราคาถูกกว่าก็จริงแต่ว่าเราเซอร์วิสในศูนย์ไทยยังไม่ได้นะครับเข้าได้แหละนะครับถ้าเป็นในเรื่องของแท้แต่มันจะมีค่าใช้จ่ายนะครับก็อย่าให้ตรงนี้มันเป็นประเด็นนะเราก็ซื้อจากตัวแทนจำหน่ายจะดีกว่านะครับแล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นตัวรูปเล่มนะครับที่เอาไว้ใส่ในใบประกันตัวด้านหลังนะครับก็ตัวกล่องก็ไม่มีอะไรนะครับเหมือนเดิมนะครับเป็นกล่องสีดำนะครับเนาะอันนี้คือตัวกล่องของทางโชกุนนะก็จะประมาณนี้นะครับหวังว่าน่าจะถูกใจกันนะครับใครที่มีอะไรเพิ่มเติมหรือว่าอยากสอบถามเกี่ยวกับโชกุนนะครับไม่ว่าจะเป็นรุ่นอื่นๆนะครับหรือว่าจะเป็นนาฬิการุ่นที่ผมไม่ได้หยิบมารีวิวก็ตามนะเพื่อนๆสามารถสอบถามมาได้ทาง QR Code ได้เลยนะครับหรือว่าจะเข้ามาเป็นเพื่อนกันทาง Instagram หรือว่าจะ inbox มาสอบถามหรือว่าโทรมาเร็วสุดก็ได้นะครับยังไงวันนี้ผมบอสจากชาแนลวิบลท่าแพก็ฝากเจ้าตัวโชกุนตัวรุ่นใหม่เอาไว้ให้เพื่อนๆประมาณนี้นะครับผมสวัสดีครับ